พิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ใช่เจ้าตัวนี้ครับก็เป็นส่วนจัดแสดงสองนะครับเรื่องยาวแต่ว่าสมัยก่อนนะครับผมก่อนการใช้ของรถโบราณสมัยก่อนคร่าวๆนะครับสร้างของนี่รุ่นเก่าฮะสมัยก่อนนะถ่ายไกลๆกันนะครับไม่อยากดูครับโอเคนะครับเดี๋ยวไว้ชมกันห้องต่อไปดูกันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นชุดการแต่งกายของชายที่เป็นสมัยก่อนครับแล้วดูเสื้อผ้าใช้นี่ที่เป็นสมัยก่อนนะก่อนยุคหินครับนะยุคหินอยู่ด้านหลังครับสมัยก่อนโอ้นี่ครับขอแนะนำครับไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ชาติวิทยาศาสตร์ของโตเกียวครับจะเป็นป่าที่แสดงอยู่ความกับว่าอะไรก่อนได้ข้อมูลแล้วครับตัวเบอร์สุดที่ชื่อว่าชิโร่หรือ2ฮาโร่ตัวท้ายคือฮารุมีโอกาสมาเจอชมนะครับตัวจริงอยู่ที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่โตเกียวครับส่วนรูปปั้นอยู่ที่ย่านชิบูย่านะครับนั่นเป็นรูปปั้นที่ดังๆฮะโอเคนะครับส่วนการจัดแสดงชั้นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับโลกนะครับผมนี่
อะแยะไปหมดเลยตรงนี้โซนนี้เกี่ยวกับกล้องส่งไกลๆ